ไม่มีสิทธิ์จะคิดไขว่คว้าคนทำไรนักไม่มีตราบมาการันตีหมดวาสนาที่จะพาน้องเข้าพิธีสักฉันก็เพียงเท่านี้คงไม่มีค่าพอหรอกนะ